เทศกาลการ์ดม่วงที่ผ่านมาไม่รู้ว่าทุกคนได้การ์ดอะไรกันบ้าง ID พังกันไปหรือยังแต่สำหรับวิสาทถ้าได้การ์ดนี้รับรองว่า ID ไม่พังแน่นอนนะครับเอ้ยโยสวัสดีครับอยู่กับผมเชเล็กวันนี้ก็จะมาทดสอบเจ้าการ์ด Ancient Obune ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่ามันออกเสียงประมาณนี้ Ancient Obune นั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับจะเรียกมันว่าเจ้าการ์ดหนังเงือกการ์ดม่วงแล้วกันนะเอาให้เข้าใจกันทุกคนนะครับก็คือการ์ดใบนี้ Ancient Obune นะครับก็คือจะให้สกิลดาเมจธาตุน้ำ 8% แล้วก็ทุกๆ2บวกเนี่ยจากที่เป็น1ดาวนะครับจะให้ดาเมจธาตุน้ำเพิ่มเติมอีก 2% นะครับก็คือตอนที่เป็น1ดาวกับเอฟเฟกต์การ์ดเพียวๆนะวิสานะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับตอนนี้ก็ใช้ได้แค่สกิลอย่างStorm Guard นะครับถ้าไปใช้สกิลอย่าง Meteo เนี่ยมันก็ส่วนใหญ่จะทำได้แค่สตันเท่านั้นแต่ว่าดาเมจเนี่ยเอาพุทมันช้ามากนะครับเพราะว่ากว่ามันจะตกได้ทีละลูกเนี่ยดาเมจออกช้ามากๆแต่ Storm Guard ได้ดาเมจไวมากนะครับแป๊บเดียวก็ขึ้นครบ10ฮิตแล้วสกิล Stone Curse เองก็ไม่ได้น่าใช้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันดาเมจเบามากและเรายังต้องเอาตัวเข้าไปไถสตูอีกถึงแม้ว่าจะมีสถานะ Immobilize ให้ก็เถอะแต่ส่วนตัวคิดว่ามันไม่ได้คุ้มค่าที่จะใช้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่า Casting เยอะมาก Global Cooldown นานมากแล้วก็ดาเมจที่น้อยมากอีกสกิลหนึ่งเองหลอดและเวอร์มิเลียนเองที่อัพเต็มก็แคตติ้งก็นานโกลบอลคูลดาวก็นานดาเมจก็น้อยดาเมจฮิตที่ออกมาก็ช้ามากๆนะครับก็เลยแทบตอมกัดเนี่ยแทบจะเป็นสกิลตัวเลือกเดียวเลยที่จะใช้ในPVP นะครับก็หวังว่าเขาจะทำการปรับปรุงพวกสกิลเหล่านี้ให้มันใช้งานได้ดีขึ้นนะครับสำหรับอาชีพวิสาทั้งหลายโอเคจบเรื่องสกิลนะครับไปกันที่เรื่องการ์ดในการทดสอบนะครับรอบแรกผมจะทดสอบเป็นแบบนี้ก็คือไม่ใส่การ์ดการที่ทดสอบนะครับก็จะมีการ์ดเอนเชียนนะครับก็คือการ์ดนางเงือกม่วงแล้วก็การ์ดเหมืองดาเมจที่ทำได้นะครับสำหรับเจ้าการ์ดไม่ใส่การ์ดเนี่ยดาเมจจะอยู่ที่เฉลี่ยนะครับประมาณ 58,750 ประมาณนี้เดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ทุกคนดูนะครับโจมตีขนาดของตอนที่ไม่ได้ใส่การ์ดเหมืองเข้ามาในสล็อตเนี่ยจะอยู่ที่28โจมตีเผาอยู่ที่56ส่วนทางตัวละครที่ป้องกันนะครับที่เอามาทดสอบนี้จะมีกันขนาดทั้งหมด28กันเผาอยู่ที่40หน่วยแล้วก็กันธาตุอยู่ที่ 17.5 หน่วยนะครับก็คือกันธาตุน้ำนั่นเองดาเมจที่ได้ก็จะประมาณนี้รอบที่2นะครับใส่เข้ามาเป็นการ์ดเหมือง2ดาวแต่ว่าอันนี้ไม่ได้อัพดาวนะโจมตีเผานะครับจะอยู่ที่56หน่วยเพราะว่าอยู่ที่ไฮด้า2ใบ2ดาวเหมือนเดิมนะแล้วก็โจมตีขนาดที่ใส่เหมืองเข้ามาแล้วก็จะอยู่ที่53หน่วยโจมตีธาตุอยู่ที่ 0% นะครับแล้วก็ดาเมจที่ทำได้ก็จะอยู่ประมาณราวๆ 74,000 นะครับรอบที่3นะครับทดสอบด้วยการใช้การ์ด Ancient ใบนี้โจมตีขนาดอยู่ที่28โจมตีเผาอยู่ที่56แล้วก็โจมตีธาตุนะครับจะอยู่ที่ 22% ดาเมจที่ทำได้นะครับเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 74,000 แต่ว่าสูงสุดเนี่ยดีดขึ้นไปถึง 75,000 ได้เลยซึ่งเอาจริงๆก็แรงในระดับที่ค่อนข้างน่าพอใจนะครับส่วนรอบสุดท้ายนะครับผมจะถอดไฮด้าออกจากใบแล้วก็ใส่เป็นเหมืองแทนก็คือจะใส่3เกลอแบบนี้นะครับโจมตีเผาขนาดแล้วก็โจมตีธาตุดาเมจที่ทำออกมาได้นะครับจะอยู่ที่ราวๆ 71,000 แต่ว่าดาเมจขนาดอยู่ที่53ส่วนดาเมจธาตุเนี่ยอยู่ที่ 22% แต่ว่าดาเมจเนี่ยตกลงจากตอนรอบอื่นๆเนี่ยอยู่ที่ดาเมจหลังจากปรับมาเป็นแบบนี้นะครับดาเมจหายไปประมาณ 4-5% 6% ไม่เกินนี้นะครับก็สำหรับตัวละครนี้นะครับก็ใส่ที่2ไฮด้า1ธาตุเนี่ยยังแรงกว่าการใส่1ไฮด้า1เผ่า1ไฮด้า1ขนาด1ธาตุนะครับแล้วทำไมเราถึงต้องใส่เจ้าการ์ดธาตุนะครับเพราะว่ากิจกรรมอย่างกิลลีกหรือว่ากิจกรรมอย่างเรียมโอเวอร์รันเนี่ยจะมีทำให้เรานะครับเจอศัตรูที่ค่อนข้างมากหน้าหลายตาอย่างกิลลีกเองตอนนี้ก็มีตัวละครอย่างแมวโดรามเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับจะมีกันทุกกิลเลยแหละแล้วเจ้าอาชีพโดรามเนี่ยทำให้ขนาดเผ่าธาตุหลักของเราเนี่ยมันสามารถทำดาเมจต่อโดรามเนี่ยได้น้อยลงนะครับคือส่วนใหญ่กว่าสัก 70% ของกิลลีกแต่ละห้องเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เป็นเดมิฮิวแมนแล้วก็ขนาดกลางใช่มากกว่านะครับแต่เจ้าโดรามเนี่ยเป็นขนาดเล็กเผ่าสัตว์ถ้าเราจะไปใส่การ์ดตีสัตว์ถามจริงๆว่ามันได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าดาเมจคนก็จะลดลงไปเยอะขนาดเองก็ที่เป็นการ์ดม่วงเนี่ยก็ยังไม่มานะครับแล้วก็ซึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีการ์ดที่ตีทั้งขนาดเล็กแล้วก็กลางหรือว่าตีเผ่าสัตว์กับเผ่าเดมิฮิวแมนเนี่ยอยู่ในการ์ดเดียวกันเนี่ยไม่คิดว่าการ์ดแบบนั้นจะมีนะครับเพราะว่าทางเวอร์ชัน Global เองเนี่ยก็ไม่มีการ์ดแบบนั้นมาเลยการ์ดที่ทำดาเมจธาตุแบบนี้
ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้เนี่ยสามารถทำดาเมจต่อทุกคนในวอลเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับถึงแม้ว่าดาเมจคนมันอาจจะดรอปลงไปบ้างในบางคนที่เราตีนะครับแต่ค่าเฉลี่ยของที่เราตีโดรามเนี่ยก็จะมากขึ้นตามไปด้วยเพราะว่าถ้าเราใส่การ์ดปกติแบบนี้ก็คือ2ไฮด้า1เหมืองหรือว่า2เหมือง1ไฮด้าอะไรแบบนี้ตีแมวก็จะหายไปค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับการที่ได้การ์ดใบนี้มาก็สำหรับส่วนตัวคิดว่า ID ไม่พังแน่นอนน่าจะใช้การ์ดนี้ได้ไปอีกยาวจนกว่าที่เขาจะหาเรื่องปรับสกิลอย่างหลอดดับเบิลมิลเลียนหรือว่าโตนเคิร์ดนะครับแล้วทุกคนคิดว่าการ์ดม่วงใบนี้ทำให้ ID พังหรือเปล่าสำหรับอาชีพวิสัชแล้วทุกคนล่ะเพื่อนๆล่ะได้การ์ดอะไรกันมาบ้างครับอย่าคอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ